สวัสดีค่ะวันนี้อยากกินก็ต้องทำมาชวนทำเมนูเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายกันค่ะกับเมนูต้มแซ่บไก่บ้านค่ะเมนูนี้เราสามารถเปลี่ยนเนื้อสัตว์ได้ตามแต่ที่บ้านมีเลยนะคะใครชอบหรือใครมีเนื้อสัตว์อะไรอยู่ติดบ้านก็นำมาทำได้เหมือนกันค่ะส่วนผสมนะคะใบแมงลักผักชีฝรั่งพริกขี้หนูบุกหอมแดงบุกใบมะขามอ่อนพริกแห้งบุกตะไคร้แล้วก็ไก่บ้านค่ะจะหั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบเลยมาเริ่มทำกันเลยค่ะเรามาตั้งน้ำให้ร้อนก่อนนะคะพอน้ำเริ่มร้อนเราก็ใส่ตะไคร้ลงไปตามด้วยหอมแดงบุบค่ะพริกแห้งและพริกขี้หนูแล้วเราก็มาปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำมะขามเปียกและน้ำตาลค่ะตอนปรุงรสช่วงนี้ค่ะเรายังไม่ต้องปรุงให้มันเปรี้ยวมากนะคะน้ำมะขามเปียกเราใส่แค่ให้พอหอมค่ะเพราะว่าเดี๋ยวตอนปิดเตาเนี่ยเราจะใส่ใบมะขามอ่อนและน้ำมะนาวจะไปเพิ่มความเปรี้ยวตรงช่วงนั้นส่วนน้ำตาลเราก็ใส่แค่ให้พอนัวๆให้รสชาติกลมกล่อมค่ะรสนำเราจะเป็นรสเค็มเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดค่ะพอน้ำเดือดเราก็ใส่ไก่ลงไปต้มจนไก่สุกเลยนะคะแล้วเราเคี่ยวต่ออีกประมาณ 15-20 นาทีค่ะพอครบเวลาก็ปิดเตาแล้วโรยด้วยผักชีฝรั่งใบแมงลักใบแมงลักเนี่ยถ้าเราหาไม่ได้เราสามารถใช้ใบโหระพาแทนได้นะคะถึงแม้กลิ่นจะไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าก็เข้ากับต้มแซ่บได้ทั้งคู่ค่ะและใบมะขามอ่อนค่ะตรงนี้ถ้าหาไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะเราจะไม่โรยไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผักจะเฉานะคะเรารอให้ปิดเตาก่อนแล้วเราค่อยใส่ลงไปแล้วคนให้เข้ากันแล้วเรามาปรุงรสด้วยน้ำมะนาวอีกทีในช่วงนี้ค่ะบ้านใครมีข้าวคั่วสามารถนำข้าวคั่วมาโรยได้ตอนนี้แล้วคนให้เข้ากันนะคะจะทำให้ต้มแซ่บของเราเนี่ยหอมอร่อยขึ้นค่ะแค่นี้ก็แซ่บกันได้แล้วค่ะ